ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับ Raspberry Pi กันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการประยุกต์ Raspberry Pi 5 เพื่อใช้เป็น TV Box นะครับคราวนี้ผมจะใช้ Memory Card ที่เป็นสีแดงเทาเบอร์ 2 นะครับเสียบ Memory Card เข้ากับ Card Reader ครับขอเป็นความเร็วสูงก็จะดีมากผมใช้ Card Reader ที่เป็น USB-C นะครับ ถัดจากนั้นก็เช็คนิดนึงครับว่า Memory Card ที่เราเสียบเข้าไปนะครับที่เป็น Micro SD Card เนี่ยไปอยู่ไดร์ไหนตอนนี้อยู่ไดร์ F นะครับขนาด64 กิกยังว่างๆอยู่นะครับแล้วเราก็เปิด Raspberry Pi Imager ตอนนี้ขึ้นมาอีก1เวอร์ชันแล้วนะครับเป็น 1.8.4 แล้วนะเขาอัปเดตบ่อยมากตั้งแต่ออก Raspberry Pi 5 มาน่าจะแก้ไขอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานะใช้งานได้ปกติดีนะครับเรา Choose Storage ครับตอนนี้เจอได้ F นะครับถัดจากนั้นเลือก Device ผมใช้ Raspberry Pi 5 อยู่นะครับต้องเลือก Raspberry Pi Device ก่อนเขาจะได้ฟิลเตอร์เฉพาะส่วนที่เข้ากับ Raspberry Pi 5 ออกมาให้นะครับถัดจากนั้น Choose OS คลิปนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน Android นะครับเพื่อที่จะเป็น TV Box แบบ Android นะครับให้เลือก Freemium and Paid for OS เนี่ยนะครับถัดจากนั้นก็ Android by Mteria ตัวนี้นะครับสำหรับ Raspberry Pi 5 นะครับโอเคตามนี้เลยเสร็จแล้วพร้อมครับ next ก็เขียนเลยครับ yes เขาก็จะไปโหลดตัว Android จากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็เขียนลงใน Memory Card นะครับรอจนเสร็จแล้วคุณจะได้ตัว Memory Card ที่มี Android เรียบร้อยไปใส่ Raspberry Pi นะครับใช้เวลาประมาณ12นาทีนะครับก็เสร็จแล้วรวมทั้งเขียนแล้วก็ Verify ด้วยนะครับเราสามารถถอดตัว Memory Card ออกมาได้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เอา Memory Card เมื่อสักครู่นะครับเบอร์ 2 ที่ผมเขียน Android ใส่แล้วมาเสียบเข้าไปครับโอเคแล้วต่อเมาส์คีย์บอร์ดครับต่อสายจอด้วย Micro HDMI Adapter ตัวนี้จากนั้นต่อสายไฟครับตอนนี้เริ่มบูตแล้วนะครับเป็นสีเขียวแล้วเข้ามาแล้ว Mteria นะครับเป็น Android เวอร์ชันหนึ่งที่บิลออกมาเพื่อใช้งานกับ Raspberry Pi 5 นะครับเข้ามาสู่หน้าจอสำหรับการตั้งค่าเขาบอกว่ากำลัง prepare ระบบอยู่นะครับอาจจะต้องรอสักหน่อยด้านล่างตรงนี้เขียนว่าเป็นเวอร์ชัน evaluation version นะครับก็คือเป็นเวอร์ชันทดลองใช้มีปุ่ม next อยู่ด้านล่างขวานะครับกดปุ่ม next เลยเลือกภาษาครับคุณสามารถจับเมาส์ลากได้นะครับคือจับเมาส์กดค้างไว้แดก and drop อะครับกดไปเรื่อยๆมีภาษาไทยด้วยครับเยี่ยมเลยตัวนี้เป็นภาษาไทยนะครับหลังจากนั้นเขาจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยนะถัดไปฮาร์ดแวร์คีย์บอร์ดต้องการเซตอัพไหมก็กดเซตอัพสักนิดนึงเราใช้เป็นแบบเดิมก็ได้ครับกดถัดไปเลยครับเวลาปัจจุบัน Time Zone ตอนนี้ GMT+7 ครับประเทศไทยตัวนี้แบงคอกนะครับวันที่ปัจจุบันถูกแล้ว Format ผมจะตั้งเป็นแบบนี้24ชั่วโมงโอเคถัดไป Wi-Fi ต้องการตั้งค่าไหมโอเคตั้งค่าเลยครับดูเหมือนเขาเข้ากับ Raspberry Pi 5 ได้โอเคเลยนะเราสามารถตั้งค่า Wi-Fi ได้แล้วโอเค
ตัวเลือกขั้นสูงโอเคไม่ต้องครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเชื่อมต่อเลยกำลังเชื่อมต่อโอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วครับถัดไปครับแล้วก็ next ถัดมาเป็นขั้นตอนการ activate ครับดูเหมือนว่าตอนนี้เขาบอกว่า not activate ถ้าเรา activate เราต้องมี license ไหมเรา continue with activation code continue with account เราต้องมี account ของ mToria ก่อนนะครับหรือว่าจะมีโค้ด license ก็ได้ถ้าเรากด back ได้ไหมแล้วเราไม่ต้อง activate ครับเป็น trial ไปก่อนโอเคได้ครับถัดไปเลยมาสู่ license agreement ก็คือข้อตกลงครับติ๊กถูกเราอ่านไปเรื่อยๆก่อนสักนิดนึงครับโอเค agree ครับไม่มีอะไรถัดไปโอเคเริ่มใช้งานครับเขาเข้ามาที่หน้าสกรีนมี setting ผมก็ยังไม่คุ้นนะว่ามีอะไรบ้างดูเหมือนมีกล้องตัวนี้คืออะไรปุ่มปุ่ม Android ครับนี่คือลักษณะคล้ายๆ Android 1 เวอร์ชันกลุ่ม Back ปุ่มกลางแล้วก็ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับเขาคือ Android เวอร์ชัน1 Setting เสร็จเราสามารถตั้งค่าบางส่วนในนี้ได้จะเป็นแอปที่เราสามารถดาวน์โหลดมาได้ครับมีปุ่มต่างๆคล้ายๆกับ Android 1 เวอร์ชันนั่นเองแต่เป็น mToria Android นะครับมาดูกันว่าจะมีแอปอะไรให้ดาวน์โหลดบ้างเพื่อให้มีเสียงนะครับผมจะใช้ลำโพงบลูทูธตัวนี้ต่อกับ Android ครับหลังจากนั้นให้เข้ามาที่ mToria Setting ครับแล้วก็มากดที่ปุ่ม9ปุ่มตรงนี้นะครับด้านล่างนะแล้วมาที่การตั้งค่าซึ่งตัวนี้เป็นการตั้งค่าของ Android นะครับจะเห็นความคุ้นเคยกับ Android เมนูพวกนี้ตั้งค่าอินเทอร์เน็ต Hotspot Wi-Fi เชื่อมบลูทูธครับเรามาเชื่อมบลูทูธจับคู่ใหม่ครับโอเคเจอมี่ Portable ตัวนี้แล้วนะครับกดเชื่อมต่อโอเคจับคู่พร้อมครับตอนนี้คิดว่าน่าจะมีเสียงแล้วครับโอเคผมจะวางตัวลำโพงเอาไว้แล้วมาลองเล่นวิดีโอสักหน่อยนะครับกดปุ่มนี้ออกมาแล้วก็ลองเข้าตัวนี้เบราว์เซอร์ YouTube ลองฟังข่าวสักหน่อยครับสำหรับผู้ป่วยมะเร็งแอบรู้สึกจอกระตุกนะครับนิดนึงมีสารอาหารภูมิคุ้มกันไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับจอกระตุกเล็กน้อยเหมือนจอเขาตัดภาพไปเลยครับรู้สึกว่าสเปคไม่สู้ Ubuntu กับ Raspberry Pi OS นะครับซึ่งเล่นวิดีโอได้นิ่งกว่าเยอะเหมือนยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับ Android เวอร์ชันนี้น่าจะต้อง develop เพิ่มหรือมีการกำหนดค่าเพิ่มนะครับหลังจากที่ลองเล่นมาสักพักกับเวอร์ชันที่เป็น Evaluate เวอร์ชันทดลองนะครับก็เจอว่าเขาเป็น Android ที่ทำมาให้สำหรับ develop เพิ่มนะครับมีหลายๆอย่างเป็นกล้องมีโปรแกรมที่สามารถติดตั้งเพิ่มทำเป็นเครื่องคีย์ออสหรือเครื่องตู้ที่หยอดเหรียญอะไรพวกนี้ได้ครับแต่ว่าก็ต้องมีความรู้เชิงโปรแกรมมิ่งเอาไปพัฒนาต่อนะครับเขามีโปรแกรมที่เป็นเบราว์เซอร์มาให้ด้วยตัวนี้ผมก็ลองใช้งานลองเล่นและถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับเราสามารถเข้าอ่านข่าวได้ดู Google ได้มีต่อเสียงได้ด้วยนั่นแหละครับเมื่อสักครู่ที่ผมโชว์เสียงให้นะครับแล้วเราสามารถค้นหาเว็บต่างๆได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เราก็สามารถเข้ามาดู YouTube ดูวิดีโออะไรพวกนี้ได้นะครับถือว่าเสียง
ก็เชื่อมบลูทูธแล้วลำโพงมีแล้วก็ดูได้ครับสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในมุมของคอมพิวเตอร์ได้แต่ว่าจะสู้ Raspberry Pi OS ไม่ได้นะแล้วก็สู้ Ubuntu ไม่ได้ถ้าเกิดจะใช้เป็น PC เป็นคอมพิวเตอร์แนะนำตรงนั้นดีกว่านะครับตัวนี้เหมาะสำหรับเอามาพัฒนาต่อครับสามารถดูเบราว์เซอร์ได้แล้วก็จะเห็นปุ่มคล้ายๆ Android 3 ปุ่มอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถกดตรงนี้ออกได้กดเข้ามา Setting กดเข้ามาดูแอปอื่นๆเนี่ยครับการตั้งค่าพวกเนี้ยก็คือ Android ชัดๆเลยส่งข้อความก็ได้แต่ปกติมันก็ต้องเป็นพวกอุปกรณ์นะครับมากกว่านะจะเป็น Raspberry Pi น่าจะยังไม่โอเคเท่าไหร่พวกรูปโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยก็เอาไว้ประยุกต์เพิ่มนะครับสำหรับกรณีที่จะเอาไปต่ออุปกรณ์ที่เป็นโมดูลซิมหรือพวกเนี้ยผมคิดว่าอาจจะใช้ประโยชน์ในมุมนั้นได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ยังไม่สามารถเข้าใจตรงนั้นได้นะครับก็เลยเอามาโชว์คร่าวๆประมาณนี้พวกที่เป็น M-Clear Kiosk เนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีของเขาต้อง activate license ก่อนนะครับรวมถึง mobile device management อุปกรณ์บางประเภทนะครับตัวนี้ก็เป็น M-Clear setting ของเขาเองในหน้านี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น Android ตรงนี้ครับ develop เพิ่มนะครับคุณสามารถที่จะ add แอปอื่นๆนะครับ manage install แอปที่ install อยู่ก็จะมีแค่นี้เองนะครับส่วน repository แอปที่มานะครับที่มาของแอปสามารถดึงจากตรงนี้ได้เข้าใจว่าเขาสามารถซื้อแล้วก็สมัครตรงนี้ได้ Wi-Fi การตั้งค่าอื่นๆก็อยู่ตรงนี้ครับผมรู้สึกว่าเขาสามารถประยุกต์ใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่พอจะศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วก็เอาไปประยุกต์ต่อได้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับส่วนถัดไปที่เห็นในนี้ก็คือเราสามารถที่จะเข้ามา access บางอย่างได้อย่างเช่นไฟล์ตัวนี้นะครับคุณสามารถที่จะเอาวิดีโออะไรพวกนี้มาเล่นได้แต่ผมก็เชื่อว่าความสามารถในการเล่นเนี่ยมันคงมีขีดจำกัดพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเขา allocate spec ไม่เยอะนะรู้สึกว่าผมกดไปเนี่ยมันจะมีความหน่วงกระตุกเวลาค้นหาเว็บเวลาเปิด YouTube อะไรพวกเนี้ยมันจะมีความสเปคไม่ถึงจริงๆแล้ว Raspberry Pi สเปคแรงนะครับแต่ว่าตัว OS เนี่ยเขาจองไว้น้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมี Raspberry Pi 5 แล้วก็จะมีส่วนประกอบภายในที่เราสามารถดึงโหลดขึ้นมาเล่นได้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเล่นวิดีโอพวกนี้ได้ส่วนที่เป็นรูปภาพส่วนที่เป็นข้อมูลในฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้คิดว่าคงประยุกต์ตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกนะครับส่วนผมเนี่ยผู้ใช้งานเบื้องต้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับสู้ Ubuntu ไม่ได้เดี๋ยวผมรอทางผู้พัฒนาเขาพัฒนาWindows 11 ให้สามารถเขียนลงบน Raspberry Pi ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอา Windows 11 มาลงให้ชมนะครับแล้วก็ใช้งาน Windows 11 กับ Raspberry Pi เป็นคอมพิวเตอร์พกพานะครับตอนนี้ก็คลิปที่แล้วทำเรื่องของ Ubuntu ไปก่อนนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีประยุกต์ใช้งานได้สเปคแรงด้วยนะสามารถดูวิดีโอแบบไม่กระตุกเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำเสนอตัวคาติลงเป็นเซิร์ฟเวอร์ในการมอนิเตอร์เครื่องอื่นๆในบ้านแล้วในออฟฟิศนะครับทำเป็น monitoring server ไปในตัวคิดว่าน่าจะสามารถใช้งานได้ดีจริงๆมี NIMS ด้วยนะครับ NIMS Linux ก็สามารถทำเป็นมอนิเตอร์ได้เดี๋ยวจะค่อนๆไปทางเซิร์ฟเวอร์ละนะครับติดตั้งใช้งานที่ออฟฟิศในราคาถูกไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์จริงๆหรือจริงๆแล้วถ้าคุณมี NAS เนี่ยคุณเอา NAS มาทำเป็นเซอร์วิสพวกนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มี NAS หรือต้องการประหยัดงบเนี่ยสามารถใช้ Raspberry Pi ในการทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เล็กๆหรืออุปกรณ์เล็กๆที่มีฟังก์ชันเซิร์ฟเวอร์อยู่ภายในได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาทดสอบให้ชมถ้าเกิดท่านใดมีความสงสัยว่าลง Android ได้ไหมแล้วใช้งานอะไรได้บ้างก็คลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นข้อมูลให้เห็นภาพนะครับใช้งานอะไรได้ไม่มากนะต้องพัฒนาต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ